ปรับรูปตา2ชั้นเย็บตา2ชั้นขึ้นไปนะคะตอนแรกหมอบอกว่ามันจะทิ้งรอยแผลเป็นใช่ไหมถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ซื้อมาจากประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยถูกมากเหมือนเราจะได้ยินเสียงทุกอย่างก็เบลนะคะไปผ่านเอเจนซี่นี้สวัสดีค่ะเบลนะคะก็คลิปนี้นะคะก็อาจจะเป็นคลิปแรกของปีเนาะก็เป็นคลิปที่เบลจะมาบอกว่าปีที่แล้วเบลทำสิ่งหนึ่งก็เบลนะคะได้ทำตามานะคะก็คือการทำศัลยกรรมตาครั้งแรกของเบลนะคะคือจริงๆก่อนหน้านี้เบลไม่เคยทำตามาก่อนนะนี่ก็คือครั้งแรกจริงๆหลายคนก็แบบตามีชั้นอยู่แล้วนะตาแบบสวยอยู่แล้วทำไมถึงทำก็เหตุผลนะคะก็คือตาของเบลเนี่ยก่อนหน้านี้มันมี2ชั้นก็จริงนะคะแต่ว่าเบลมีหลายขีดมากๆนะคะคือบางทีบางวันเบลตื่นมาตาเบลจะไม่เท่ากันหรือว่าบางวันตื่นมาตาข้างนึงแบบอาจจะเล็กหรือข้างนึงอาจจะใหญ่กว่าก็คือแบบชั้นมันจะไม่เท่ากันในแต่ละวันหรือว่าวันไหนเบลนอนน้อยมันก็จะไม่เท่ากันนะคะแล้วเบลก็รู้สึกว่าตาเบลเนี่ยดูเขาเรียกว่าดูง่วงนิดนึงดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหลายคนจะไม่สังเกตแต่ว่าเบลสังเกตนะคะค่ะแล้วนั่นก็เป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้เบลนั้นอยากทำตานั่นเองที่เบลทำตาครั้งนี้นะคะก็จะมีการปรับรูปตา2ชั้นเย็บตา2ชั้นขึ้นไปนะคะก็ทำให้ตาดูแบบสดใสมากขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้เย็บเป็นชั้นเดียวกันนะคะก็คือยึดจากชั้นตาเดิมของเบลนั่นเองก็จะเย็บชั้นตาที่มันมีอยู่แล้วแต่ว่าเย็บที่มันมีหลายๆชั้นให้แบบขึ้นมาเป็นชั้นเดียวที่แบบเป็นชั้นตาเดิมของเบลนะคะแล้วก็ที่เบลทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปิดห่างตาเพราะว่าตาเบล2ข้างเวลากรีดอายไลเนอร์จะมีปัญหาเพราะว่าตา2ข้างนะคะมันจะไม่เท่ากันเช่นตาขาวข้างหนึ่งมันจะดูเยอะกว่าอีกข้างหนึ่งส่วนข้างหลังเบลก็เลยเปิดห่างตานิดเดียวนะคะแบบนิดเดียวมากๆเบลแบบบรีฟหมอว่าหนูขอธรรมชาติขอสมูทที่สุดให้แบบเจอเพื่อนบางคนแล้วเพื่อนไม่รู้ว่าทำมานะคะก็เบลนะคะไปผ่านเอเจนซี่นี้นะคะก็สามารถติดต่อไปได้นะคะคนที่เป็นคนดูแลก็เป็นคนเกาหลีโดยตรงก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบเขาจะกักหรืออะไรก็ดีมากๆแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากๆนะคะเบลนะคะก็ทำกับโรงพยาบาล Weverse นั่นเองนะคะเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างสะอาดนะคะตอนเบลเข้าไปก็คือแบบสะอาดมากแล้วก็คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีมากนะคะแล้วก็จากการที่คุยกับคุณหมอเนี่ยคุณหมอค่อนข้างที่จะทำออกมาค่อนข้างธรรมชาติจากที่เราแบบดูเคสตัวอย่างของคุณหมอนะคะเบลก็เลยตัดสินใจทำกับคุณหมอที่นี่เบลก็เลือกทำกับคุณหมอซอซึงโจนะคะเป็นคุณหมอผู้ชายนั่นเองคุณหมอนะคะก็จะเชี่ยวชาญเรื่องการทำศัลยกรรมจมูกนะคะแล้วก็การทำศัลยกรรมตานั่นเองบอกเลยว่าคุณหมอให้คำแนะนำดีมากๆแล้วคุณหมอก็ใจดีมากๆนะคะใครที่อยากจะทำเหมือนเบลก็สามารถมาติดต่อหรือว่าลองปรึกษาคุณหมอท่านนี้ได้ 확실히 어느 정도 안정이 되고 나서 안정이 되고 나서 오히려 딱 괜찮다라고 할 때쯤에 한 번 더 방문하면 좋겠다. 와서 이제 카메라 정면 보고 눈 크게 떠보실게요. Look at the camera and open your eyes bigger. 크게 뜨시나봐요. แล้วก็หลังจากปรึกษาเสร็จนะคะก็จองวันทำกับคุณหมอนั่นเองนะคะแล้วก็ถึงวันเริ่มผ่าตัดนะคะก็เบลก็เตรียมตัวด้วยการที่ไม่กินยานะคะที่คุณหมอเขาแบบห้ามจริงๆก่อนที่เราจะผ่าตัดเขาก็จะมีใบหรือว่ามีข้อมูลมาให้ว่าเราห้ามอะไรบ้างห้ามกินอะไรหรือว่าอะไรยังไงบ้างนะคะเราก็ต้องนอนให้พอนะคะแล้วก็ห้ามดื่มน้ำห้ามกินขนมห้ามกินอะไรเลยนะคะ8ชั่วโมงก่อนผ่าห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มเหล้านะคะแล้วก็ห้ามแต่งหน้าห้ามทาเล็บมือเล็บเท้านะคะก็ต้องไปเอาออกห้ามใส่อ็อกเซสซอรี่แล้วก็ใส่เสื้อสบายๆไปถ้าเป็นไปได้อยากขับรถไปในวันที่เราทำศัลยกรรมนั่นแหละก็เบลก็ทำตามนั้นแล้วเสร็จแล้วถึงวันที่ผ่าเบลก็เตรียมตัวไปผ่าเลยตอนนี้เบลผ่านนะคะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง20นาทีนะคะก็ไม่ได้นานมากก่อนที่เราจะผ่าเนี่ยเขาจะให้เราไปคอนซัลท์อีกรอบนะคะว่าเขาจะทำอย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาหมอเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะไปเข้าห้องผ่าตัดมาดูกันว่าเป็นไง 시간이 조금 있으셔서 앉아서 대기하실 거예요.
루틴 진행할게요. 네. 내려오실까요? 화장실 다녀오셨나요? 네. Let's go. 저 이제 들어가면 안 되죠? 네. 미벨 바이바이. เข้าห้องผ่าเนี่ยเขาก็ให้เบลนอนลง แล้วก็ให้ยาสลบแต่ว่าเป็นยาสลบที่เราสามารถตื่นนะคะ ก็ถ้ารีวิวความรู้สึกอะเบลไม่ชอบความรู้สึกที่เราตื่นอะเข้าใจว่าเบลอยากแบบหลับไปเลยแล้วก็ตื่นขึ้นมาเสร็จ แต่ว่าการทำตามไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องคอยลืมตาให้เขาดูว่าตาของเราพอลืมจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเท่ากันไหมหรือว่ามันอะไรยังไงไหมเพราะว่าเราต้องคอยลืมตาให้เขานะคะ ตอนที่เราได้ยาสลบเนี่ยเบลก็หลับไปประมาณ5 นาทีนะคะแล้วก็จะตื่นเหมือนเราจะรู้เราจะได้ยินเสียงทุกอย่าง แต่ว่าเราจะไม่เจ็บเราจะชานะคะ แต่ว่าเบลกลัวเจ็บไงด้วยความที่แบบเราตื่นเราก็จะรู้สึกว่าเขาทำอะไรอยู่กับตาเราใช่ไหมเบลก็จะพูดว่าอัพพาไปก่อนนะคะ เพื่อให้เขาแบบเติมยาให้เพราะเบลกลัวเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่มันสลืมมากในความทรงจำเบลคือเบลจำได้แค่แบบเหมือนเบลอะรู้สึกตัวประมาณแค่แบบ15 นาที แต่ว่าเบลทำไปประมาณ1 ชั่วโมง 20 นาทีนะคะตอนออกมาเบลก็จะแบบสลือนิดนึงนะคะแล้วเสร็จแล้วก็พี่เจนซี่เขาก็พาเบลกลับบ้านนะคะแล้วก็แบบซื้อยาเตรียมยามาให้ทุกอย่างนะคะแล้วก็ซื้อโจ๊กมาให้ด้วยเบลก็แค่กินโจ๊กกินยาแล้วเบลก็นอนนะคะตอนที่เบลเพิ่งออกจากห้องเนี่ยเบลจะขึ้นรูปให้ดูตาเบลเป็นแบบนี้สำหรับเบลรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ค่อยบวมเลยแล้วมันก็แบบไม่ค่อยช้ำอ่ะเข้าใจไหมขึ้นหมอเบลรู้สึกหมอมือเบามากนะคะอย่างบางคนที่เบลเห็นเขาทำตาเนี่ยจะเลือดข้างในตาเยอะมากแต่ว่าของเบลก็คือมีแค่ข้างเดียวนะคะแล้วก็นิดเดียวเท่านั้นก็วันที่1วันที่2วันที่3สำหรับเบลรู้สึกว่าตาเบลไม่ได้บวมขนาดนั้นเดี๋ยวเบลจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าวันที่2วันที่3วันที่4เนี่ยตาเบลเป็นยังไงก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเบลมาเบลรู้สึกว่ามันไม่ค่อยบวมเลยแล้วเบลรู้สึกว่าตาเบลค่อนข้างที่จะหายเร็วอาจจะเป็นเพราะว่าเบลไม่ได้กรีดตานะคะเบลแค่เย็บคือเย็บเนี่ยมันก็อาจจะแบบหายเร็วกว่าคนที่กรีดส่วนการดูแลเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะทางโรงพยาบาลเขาก็จะมีใบสั่งยามาให้เราแบบไปยื่นกับร้านขายยาแล้วเราก็จะได้ยามาแล้วเราก็กินตามนั้นเลยนะคะคือใบของยาที่เกาหลีเนี่ยมันจะเป็นแผงนะคะมันก็จะแบ่งไว้เลยเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นแล้วคือเช้ากลางวันเย็นเนี่ยคือมันก็รวมแบบเขาเรียกว่ารวมทุกอันที่เราต้องกินอยู่ในมื้อเป็นซองเดียวแล้วก็แค่ฉีกซองหนึ่งแล้วก็กินมื้อนั้นได้เลยที่เกาหลีเขาจะแบ่งจัดยาตามนี้นะคะเพราะว่าเขาแบ่งตามใบสั่งของแพทย์นะคะแต่อีกหนึ่งอย่างที่เบลอยากจะแนะนำทุกคนมากๆถ้าใครมาทำศัลยกรรมนะคะเบลแบบแนะนำเพื่อนเยอะมากก็คือใบบัวบกค่ะทุกคนถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ซื้อมาจากประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยถูกมากแต่ที่เกาหลีเบลบอกเลยค่ะว่าแพงมากนะคะอันนี้คือที่เบลซื้อมานะคะที่เกาหลีถ้าใครไม่ได้เตรียมมาจากไทยนะคะอันนี้นะคะชื่อเซนเซียคือตัวนี้เป็นตัวใบบัวบกเหมือนกันนะคะอันนี้ที่เบลซื้อมาราคาอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทซึ่งเบลว่ามันแพงมากคือถ้าเราซื้อที่ไทยเนี่ยมันก็จะราคาประมาณแค่แบบ150หรือไม่ถึง100ก็มีอ่ะใบบัวบกแบบแคปซูลนะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นแบบเป็นแผงอย่างนี้นะคะเป็นแผงแล้วก็เป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้กินวันละ2 ครั้งแต่บางคนเขาก็กิน3 เม็ดเพราะว่าอยากหายไวๆเบลไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่เบลรู้สึกว่าอันนี้ดีมากๆนะคะใครที่มาทำศัลยกรรมก็แนะนำให้กินเพราะว่ามันจะช่วยลดบวมลดอักเสบนะคะเบลกินโจ๊กวันแรก3 มื้อคือโจ๊กหมดเลยนะคะแล้วก็วันที่2เบลก็กินของที่เป็นปกติแล้วก็ต้องระวังพวกของแสลงหรือว่าแบบของที่นั่นแหละที่มันไม่ควรกินตอนที่เราแบบทำการผ่าตัดมานะคะแล้วก็ช่วงประมาณ1-2 วันแรกเนี่ยตาเบลอะแห้งมากเบลอาจจะเป็นเพราะว่าตอนอยู่ในห้องผ่าตัดเบลอาจจะลืมตาเยอะแต่เบลไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยตาเบลแห้งมากน้ำตาเบลไหลตลอดเวลาก็สามารถซื้อน้ำยาหยอดตาน้ำตาเทียมนะคะมาหยอดได้นะคะตอนเบลทำตาช่วงประมาณแรกๆนะคะเบลก็ใส่แว่นกันแดดถ่ายรูปถือถ่ายอะไรก็คือแบบปกติเลยไม่ได้แบบใช้ชีวิตแบบยากแล้วก็เบลว่าที่เบลหายเร็วเพราะว่าเบลทำช่วงหน้าหนาวแล้วก็เบลเดินเยอะนะคะเดินเยอะมากๆแล้วเบลบอกว่าเบลรู้สึกว่าการเดินเยอะมันทำให้เลือดไหลเวียนมันก็ทำให้แบบเรารีคอเวอร์ร่างกายได้ไวขึ้นนะคะจริงๆเบลรู้สึกว่าการดูแลการทำตาของเบลครั้งนี้มันแบบไม่ได้ยากเท่าที่เบลคิดนะคะก็คือทำตามที่แพทย์สั่งทุกอย่างแล้วก็กินตัวที่เบลแนะนำก็คือหายไวมากๆหลังจากนั้นนะคะวันที่7นะคะเบลก็ไปตัดไหมออกนะคะ
ไหมที่เบลตัดออกเนี่ยก็มีแค่ตรงหางตาเท่านั้นนะคะ ส่วนตรงชั้นตาเนี่ยเขาเย็บข้างในนะคะเป็นไหมละลาย จริงๆตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณเดือนนึงแล้ว จริงๆอะหลังจากทำใช่ไหมคะ1 อาทิตย์เนี่ยเบลก็ยังไม่แต่งหน้านะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเบลอาจจะเจ็บได้ตอนที่เบลแบบเช็คเครื่องสำอางหรืออะไรเงี้ยเขาบอกว่าพยายามแบบ1 เดือนหรือว่า3 อาทิตย์ขึ้นไปของเบล2 อาทิตย์เบลก็เริ่มแบบทาคอนซีลเลอร์แต่เบลยังไม่เริ่มแต่งตานะคะช่วงตาเบลก็เว้นไว้ก็แบบเขียนคิ้วปัดแก้มอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะก็เนี่ยจะขึ้นให้ดูช่วงที่เบลแต่งหน้านะคะแต่ว่าเบลไม่ได้แต่งตาก็ประมาณอาทิตย์ที่3เนี่ยเบลก็เริ่มแต่งตาและเริ่มกรีดอายเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเช็ดก็ต้องแบบเบามือมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องระวังนะคะส่วนผลลัพธ์นะคะผลลัพธ์ค่อนข้างเป็นที่พอใจของเบลมากๆเลยทุกคนบางทีอาจจะดูไม่ต่างนะแต่ว่ามันต่างเบลไม่รู้ทุกคนดูออกไหมแต่ว่าบางทีเพื่อนเบลก็ดูไม่ออกหรือบางทีอะเบลแบบสมมติเบลไปร้านทำผมใช่ปะเบลก็แบบพี่คะระวังตาหน่อยนะคะแบบคนที่เคยทำผมให้เบลอะไรเงี้ยพอเบลบอกเขาว่าเบลไปทำตามาเขาก็คิดว่าเบลไปทำเลสิกมาเว้ยเขาไม่คิดว่าเบลแบบไปทำศัลยกรรมตาเบลก็รู้สึกว่าผลเป็นที่ค่อนข้างพอใจกับบรีฟนะคะเพราะว่าหมอคือตรงบรีฟมากเบลก็บอกหมอว่าเบลไม่มีแบบตาไปให้หมอนะคะคือเบลบอกว่าขอเป็นเบลเวอร์ชั่นที่แบบตาดูแบบสวยขึ้นตาดูแบบน่ามองขึ้นเบลก็เลยบีฟหมอไปแบบนี้เลยเบลก็ค่อนข้างที่จะชอบมากๆนะคะแล้วเบลก็รู้สึกว่าเบลแต่งตาง่ายขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เบลแบบรู้สึกได้เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเบลค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับการกรีดตานะคะแบบเพราะว่าตาเบลอะมันเปิดกว้างไม่เท่ากันมันก็เลยแบบมีปัญหาแล้วพอการที่เบลเปิดตาให้มันดูกว้างขึ้นอะมันทำให้หน้าช่วงเนี้ยเบลอะมันดูแคบลงเพราะว่าตาเบลแบบอันนี้ขึ้นพื้นที่ตรงนี้มันก็เลยแบบน้อยลงแล้วแต่ก่อนเวลายิ้มอะตาเบลมันจะแบบขึ้นใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยิ้มแล้วตาเบลจะออกอย่างเงี้ยซึ่งเบลก็แบบชอบมากแบบยิ้มแล้วตาออกอย่างเงี้ยชอบนะคะก็อันนี้เป็นสิ่งที่เบลทำเมื่อปีที่แล้วก็คือเป็นการทำตานั่นเองจริงๆเบลก็มีแผนอยากทำตามาสักพักนึงแล้วนะคะประมาณ2 ปีก่อนแต่สุดท้ายก็ได้ทำปีที่แล้วเพราะว่ามีโอกาสแล้วก็บวกกับเวลาแล้วก็การพักฟื้นนะคะก็ไม่ได้นานมากก็เลยตัดสินใจทำนะคะก็ถ้าใครอยากจะทำศัลยกรรมหรือว่าสนใจที่อยากจะทำรายการคล้ายๆเบลนะคะก็สามารถติดต่อเอเจนซี่ที่เบลทำได้นะคะก็คนที่ดูแลเนี่ยใจดีมากนะคะแล้วก็ไม่กักด้วยนะคะแล้วเขาเป็นคนเกาหลีก็สื่อสารแบบได้ดีมากๆก็คือเขาค่อนข้างที่จะแบบใส่ใจมากๆนะคะแล้วก็เทคแคร์ดูแลเบลดีมากแล้วก็ผลลัพธ์ที่เบลได้ก็คือเบลชอบมากนะคะก็ตอนแรกหมอบอกว่ามันจะทิ้งรอยแผลเป็นใช่ไหมแต่เบลไม่เห็นรอยแผลเป็นเลยเบลก็เลยอยากช็อกนิดนึงว่าไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ปลื้มใจมากขอบคุณคุณหมอมากนะคะแบบชอบมากๆจริงๆถ้านับนะเบลว่าการทำตามันเป็นศัลยกรรมที่เบลรู้สึกชิลที่สุดตั้งแต่เบลทำมาเร็วชิลแล้วก็สบายแล้วก็แฮปปี้ก็ที่เบลมาบอกนะคะเบลอยากให้ทุกคนแบบเราทำมาเราก็อยากจะบอกทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราคิดว่ามันก็ต้องอาจจะมีคนรู้หรือเปล่าทุกคนมีใครไม่รู้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยหรือว่ามีใครรู้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยอันนี้ก็คือไม่มีกักเลยเบลพูดทุกอย่างที่เบลทำศัลยกรรมจริงเพราะว่าเบลอยากจะแบบซื่อสัตย์กับทุกคนนะคะแล้วก็เบลก็รู้สึกว่าการทำอะไรแบบนี้มันคือสิ่งที่เราเน้นความพอใจของเราเป็นหลักเนาะเพราะว่าเราคือคนที่เห็นหน้าตัวเองทุกวันถ้าเรามีความสุขเบลว่ามันก็คือโอเคแล้วซึ่งตอนนี้เบลก็มีความสุขเบลไม่อยากให้ทุกคนมาเมนว่าแบบก่อนหน้านี้ก็ดีแล้วนู่นนี่นั่นนะคะคือเบลรู้ว่าก่อนหน้านี้มันดีแล้วแต่ว่าเบลอยากทำนะคะ ก็อยากทำแล้วเบลก็รู้สึกว่าเบลก็พอใจกับสิ่งที่มันออกมาตอนนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนช่วยเคารพการตัดสินใจของเบลด้วยนะคะนั่นแหละเราเคารพกันละกันเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่